โจโจ้นะเป็นช้างเพศผู้แต่เขาไม่มีงาค่ะเรียกว่าช้างสีดอนะคะโจโจ้สาธิตการกลับตัวบนท่อนไม้นะคะ if the elephant can't continue walking the method train the elephant to turn around small log บางทีข้ามสะพานตามลำห้วยนี่สมมติว่าทำงานในป่านะคะอาจจะเจอทางตันเดินต่อไปไม่ได้ที่ความฝึกให้ช้างเดินกลับตัวนะคะกลับแล้วใช้งวงยางลงที่พื้นก่อนแตะดูว่าสูงไปไหมลึกไปหรือเปล่าปลอดภัยเขาจะเดินลงมานะคะโอเคเก่งมากค่ะเกิร์ลโจโจ้ขอบคุณค่ะ thank you เป็นช้างเพศผู้ไม่มี